Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. To visit Doi Suthep Dialogue with pronunciation and tones. Negotiating with Songthaew. Brother, พี่ครับ พี่ครับ brother, พี่ครับ how much to Doi Suthep for one person? ไปดอยสุเทพคนเดียวเท่าไหร่ครับ ไปดอยสุเทพคนเดียวเท่าไหร่ครับ How much to Doi Suthep for one person? ไปดอยสุเทพคนเดียวเท่าไหร่ครับ 400 baht. Private ride. 400 ค่ะเหมาคัน400 ค่ะเหมาคัน400 baht. Private ride. 400 ค่ะเหมาคัน Can you do 300? 300ได้ไหมครับ 300ได้ไหมครับ Can you do 300? 300ได้ไหมครับ Okay, let's go. ได้ค่ะ ไปเลย ได้ค่ะ ไปเลย Okay, let's go. ได้ค่ะ ไปเลย Buying a ticket. One entrance ticket, please. ซื้อตั๋วเข้าชม1 ใบครับ ซื้อตั๋วเข้าชม1 ใบครับ One entrance ticket, please. ซื้อตั๋วเข้าชม1 ใบครับ 50 baht for foreigners. ชาวต่างชาติ50 บาทค่ะชาวต่างชาติ50 บาทค่ะ 50 baht for foreigners. ชาวต่างชาติ50 บาทค่ะ Do you accept cash? รับเงินสดไหมครับ รับเงินสดไหมครับ Do you accept cash? รับเงินสดไหมครับ Yes. รับค่ะ รับค่ะ Yes. รับค่ะ Where do I take off my shoes? ต้องถอดรองเท้าตรงไหนครับ ต้องถอดรองเท้าตรงไหนครับ Where do I take off my shoes? ต้องถอดรองเท้าตรงไหนครับ Take them off here. ถอดตรงนี้ค่ะ ถอดตรงนี้ค่ะ Take them off here. ถอดตรงนี้ค่ะ Please dress politely. แล้วใส่ชุดสุภาพนะคะ แล้วใส่ชุดสุภาพนะคะ Please dress politely. แล้วใส่ชุดสุภาพนะคะ Can I take photos? ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ Can I take photos? ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ Yes, but no flash. ได้ค่ะ แต่ห้ามใช้แฟลชนะคะ ได้ค่ะ แต่ห้ามใช้แฟลชนะคะ Yes, but no flash. ได้ค่ะ แต่ห้ามใช้แฟลชนะคะ This temple is very beautiful. วัดนี้สวยมากเลยครับ วัดนี้สวยมากเลยครับ This temple is very beautiful. วัดนี้สวยมากเลยครับ Was this pagoda built a long time ago? เจดีย์นี้สร้างมานานหรือยังครับ เจดีย์นี้สร้างมานานหรือยังครับ Was this pagoda built a long time ago? เจดีย์นี้สร้างมานานหรือยังครับ It was built hundreds of years ago. สร้างมาหลายร้อยปีแล้ว สร้างมาหลายร้อยปีแล้ว It was built hundreds of years ago. สร้างมาหลายร้อยปีแล้ว May I ask something?
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับ May I ask something? ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับ Yes, you may ask. ได้ค่ะ ถามได้เลย ได้ค่ะ ถามได้เลย Yes, you may ask. ได้ค่ะ ถามได้เลย If I want to make merit. ถ้าผมอยากทำบุญ ถ้าผมอยากทำบุญ If I want to make merit. ถ้าผมอยากทำบุญ What should I do? ต้องทำอย่างไรครับ ต้องทำอย่างไรครับ What should I do? ต้องทำอย่างไรครับ You can offer alms in the morning. ใส่บาตรตอนเช้า ใส่บาตรตอนเช้า You can offer alms in the morning. ใส่บาตรตอนเช้า Or donate as you wish. หรือบริจาคตามศรัทธาก็ได้ค่ะ หรือบริจาคตามศรัทธาก็ได้ค่ะ Or donate as you wish. หรือบริจาคตามศรัทธาก็ได้ค่ะ Do you have meditation courses here? ที่นี่มีคอร์สนั่งสมาธิไหมครับ ที่นี่มีคอร์สนั่งสมาธิไหมครับ Do you have meditation courses here? ที่นี่มีคอร์สนั่งสมาธิไหมครับ Yes, you can contact the temple office. มีค่ะ ติดต่อที่สำนักงานวัดได้เลย มีค่ะ ติดต่อที่สำนักงานวัดได้เลย Yes, you can contact the temple office. มีค่ะ ติดต่อที่สำนักงานวัดได้เลย Starting small talk. The view is beautiful, right? วิวสวยมากเลยเนอะวิวสวยมากเลยเนอะ The view is beautiful, right? วิวสวยมากเลยเนอะ Yes, it's beautiful. ใช่สวยมากเลย ใช่สวยมากเลย Yes, it's beautiful. ใช่สวยมากเลย Is it your first time here? มาครั้งแรกเหรอ มาครั้งแรกเหรอ Is it your first time here? มาครั้งแรกเหรอ Not really. ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ Not really. ไม่ใช่ครับ But I'm still impressed every time. แต่มาทีไรก็ยังประทับใจ แต่มาทีไรก็ยังประทับใจ But I'm still impressed every time. แต่มาทีไรก็ยังประทับใจ It's not too hot today. วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะ It's not too hot today. วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะ Very lucky. โชคดีมาก โชคดีมาก Very lucky. โชคดีมาก Yeah, if you come in the afternoon. ใช่ ถ้ามาช่วงบ่าย ใช่ ถ้ามาช่วงบ่าย Yeah, if you come in the afternoon. ใช่ ถ้ามาช่วงบ่าย It's much hotter. จะร้อนกว่านี้เยอะเลย จะร้อนกว่านี้เยอะเลย It's much hotter. จะร้อนกว่านี้เยอะเลย Where are you from? มาจากประเทศไหนครับ มาจากประเทศไหนครับ Where are you from? มาจากประเทศไหนครับ I'm from Germany. And you? มาจากเยอรมนี แล้วคุณล่ะ มาจากเยอรมนี แล้วคุณล่ะ I'm from Germany. And you?
มาจากเยอรมนี แล้วคุณล่ะ I've been living in Chiang Mai for a while. ผมอยู่เชียงใหม่มาสักพักแล้วครับ ผมอยู่เชียงใหม่มาสักพักแล้วครับ I've been living in Chiang Mai for a while. ผมอยู่เชียงใหม่มาสักพักแล้วครับ I really like this city. ชอบเมืองนี้มาก ชอบเมืองนี้มาก I really like this city. ชอบเมืองนี้มาก Could you help take a photo for me? ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ Could you help take a photo for me? ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ Sure. Give me your phone. ได้สิ เอามือถือมาเลย ได้สิ เอามือถือมาเลย Sure. Give me your phone. ได้สิ เอามือถือมาเลย Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ Enjoy your trip. เที่ยวให้สนุกนะ เที่ยวให้สนุกนะ Enjoy your trip. เที่ยวให้สนุกนะ You too. Have a great day. เช่นกันนะ ขอให้มีวันที่ดี เช่นกันนะ ขอให้มีวันที่ดี You too. Have a great day. เช่นกันนะ ขอให้มีวันที่ดี Going back to town. How much back to town? ลงเมืองเท่าไหร่ครับ ลงเมืองเท่าไหร่ครับ How much back to town? ลงเมืองเท่าไหร่ครับ 50 baht per person. คนละ50 บาท คนละ50 บาท 50 baht per person. คนละ50 บาท We'll wait until it's full. รอให้ครบก่อนนะคะ รอให้ครบก่อนนะคะ We'll wait until it's full. รอให้ครบก่อนนะคะ Culture and tips. Foreigners usually pay a small entrance fee at major temples in Old City. Dress modestly. No sleeveless tops. No short pants. Never touch a monk. Women should not hand things directly to monks. Use a cloth or place it down. Keep your head lower when speaking to monks. Songthaews often wait until full before leaving downhill. To visit Doi Suthep Dialogue with pronunciation and tones,